วัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับในช่อง JNE152 นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หนึ่งของการประกอบ Fx นะครับก็คือว่าจะเรียนแบบ Fx Impact ของต่างประเทศเขานะครับก็คือตอนนี้ก็ขึ้นรูปมาได้ก็ประมาณสัก 60% นะครับผมก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถังคาร์บอน 0.35 นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นครอบลำตัวนี้ไม่ได้ทำเก็บเสียงในตัวนะครับครอบลำตัวนี้อยู่ที่ 22 มิลนะครับ 22 มิลตัวนี้ก็จะเป็นชุดโหลบก็คือจะดึงข้างนะครับตัวนี้ดึงข้างตัวนี้ก็คันนี้คูลิเตอร์เข้าตรงนี้เลยปุ๊บแล้วก็ลิงก์มานี่ปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังก็ยังไม่เสร็จดีนะครับตัวนี้ก็กำลังขึ้นงานอยู่ก็เดี๋ยวคลิปที่2ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะมาลงก็น่าจะเสร็จนะครับก็หมดไปเยอะครับยังไม่รู้เลยว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำขายหรือเปล่าแต่อยากจะทำไว้ใช้เองทดสอบก่อนว่าถ้ามันโอเคเราก็จะทำให้คนที่เขาสนใจจริงๆที่อยากจะได้นะครับแต่ออกมานี่ยอมรับว่าสวยแน่นอนความยาวทั้งหมดที่ผมวัดนะครับความยาวอยู่ที่65 เซนนะครับจากปลายทางตรงนี้นะครับถึงด้านหลังตรงนี้มันก็จะมีต่อออกมาประมาณนี้ครับมีต่อออกมาประมาณนี้ก็ความยาวทั้งหมด65 เซนติเมตรนะครับก็จะพยายามทำให้สั้นที่สุดแล้วก็ดีให้ออกมาดีและสวยแล้วก็แน่นด้วยประมาณนี้ครับก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับก็คือแบบดูจากหลายๆท่านมาแล้วก็เราก็มาศึกษาดูแล้วเราก็จะมาทำเป็นแบรนด์ของเราเองเลยคือแบบว่าเราต้องการรูปลักษณ์แบบนี้ก็คือตัวนี้มันจะกึ่งคล้ายๆกันกับ Fx Impact กับRTI Arm นะครับทีแรกก็ว่าจะทำเหมือน Arm เลยแต่เครื่อง CNC มันไม่สามารถที่จะทำให้ได้เหมือน Arm นะครับก็เลยออกแบบเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับตอนนี้ก็จะขาดตัวกลไกนะครับแล้วก็กลไกจะอยู่ด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวเราจะลิงก์จากในท่อตรงนี้ออกมาให้มันอยู่ด้านหน้าเลยส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเจาะใส่ควิก M10 นะครับที่วางแผนไว้น่าจะเป็นชิป M10ข้างหลังก็จะมีรูเจาะทะลุขึ้นมานะครับก็อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเสร็จพอดีนะครับยังไงก็สวัสดีครับ